อืมมีหลายตอนพวกชิ้นเดียวชิ้นเดียวเอาชิ้นเดียวเดี๋ยวผมทำให้กินไปปากเลยแซ่บเอาอร่อย หน้าคุณป้อนอร่อยกว่าอีก